อชีวิตต้องการความแรงใส่ย่อแม่ใส่ย่อใส่ย่อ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 ในเทคโนโลยีอัลตราฟอร์สแรงดั่งใจทุกสัมผัสวันนี้ที่สถานีบริการน้ำมันปตท.ทั่วประเทศวันนี้ผมเลดอ่ะเป็นคนดูแลแล้วไงแล้วก็2ถ้าพ่อไม่เอาแล้ว กูวันนี้เนี่ย
ต้องบินขึ้นรถพังจบฉันไปตามพ่อให้เอาไหมเขามันนานเลย
ครับทั้งต้นทั้งดอกครบครับใครใครไอ้โง่